ซับไปจ้ะเราควรจะเบาได้ทุกคนโอ้ยตายกันมาพูดถึงแนวเมียเตาหนาวไม้เตาโมนี่อันนี้เตาเมาบุเตาโมมือหนาวมาแนวเมียแนว
จะไปต่อมือคือต้มต้นก็จะเยอะเลย